ต่อไปนะคะแล้วก็จะเอากะปิเทลงไปนะคะแล้วก็ผัดให้สุกค่ะเราต้องผัดให้สุกนะคะงั้นมันจะเหม็นค่ะเริ่มสุกแล้วหอมแล้วนะคะแล้วก็จะเอาข้าวเทลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้ข้าวกับกะปิเข้ากันนะคะแล้วก็จะเอาเครื่องปรุงที่เตรียมไว้ใส่ลงไปแล้วก็จะชิมนะคะแล้วก็ดูว่ามันโอเคอ่ะเราก็ได้ข้าวคลุกกะปิที่หอมไม่เหม็นกลิ่นกะปิแล้วนะคะเราก็จะมาทำไข่เจียวนะคะน้ำมันนิดเดียวพอนะคะแล้วก็จะเทใส่ทีละน้อยๆนะคะเพราะว่าเราจะทำเป็นแผ่นบางๆนะคะขึ้นมาเลยนะคะเราก็จะเอาไข่ที่เราทอดเป็นแผ่นบางมาหั่นเป็นเส้นๆกันค่ะโคดิโกะกับผิวข้าว ๆไม่ต้องเลยเลมอน ข้าวกะปิอยู่เราได้ไข่ที่หั่นเป็นเส้นๆแล้วนะคะ ต่อไปดูหมูกันครับ ตอนนี้หมูตุ๋นเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่ามันนุ่มหรือเปล่าอืมเปื่อย หมูหวานที่นุ่มที่สุดในโลกแล้วนะคะ ในโลกค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะแล้วก็จะตักข้าวใส่ถ้วยนะคะดูสิหวานจะเป็นยังไงใครเป็นบ้าเอสกิโมไหมว้าวเอสกิโมครับ เดี๋ยวเรามาเอาส่วนผสมมาใส่จานกันเลยค่ะก็จัดจานกันเสร็จแล้วนะคะ